ามกลางสิ่งมีชีวิตนับล้านสายพันธุ์บนโลกใบนี้ที่เคลื่อนย้ายกระจายตัวผ่านการเวลามานานหลายพันล้านปีสิ่งเดียวในโลกที่จะช่วยพิสูจน์เรื่องนี้ได้อย่างแม่นยำคือรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในตัวของสิ่งมีชีวิตเราจะมาสืบสาวเรื่องราวผ่านรหัสพันธุกรรมเหล่านี้ไปจนกว่าจะพบความจริงอันน่าทึ่งที่ซ่อนอยู่มาร่วมแกะรอยประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทอดรหัสลับนี้ไปด้วยกันกับซีรีส์ DNA File รหัสลับของชีวิต3,800 ล้านปีก่อนช่วงเวลาที่สิ่งมีชีวิตบนโลกต่างเชื่อมถึงกันผ่านสิ่งที่เรียกว่าลูกาบรรพบุรุษร่วมอันดับแรกของทุกชีวิตบนโลกตั้งแต่แบคทีเรียพืชสัตว์ไปจนถึงมนุษย์เป็นจุดเริ่มต้นของโครงสร้างทางพันธุกรรมที่เชื่อมโยงสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้เข้าด้วยกันโฮโมเซเปียนหรือสายพันธุ์มนุษย์คือตัวการสำคัญที่เชื่อมโยงให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเดินทางนับหลายพันล้านปีของธรรมชาติที่สร้างเครือข่ายพื้นฐานไว้แต่มีมนุษย์มาเป็นผู้สร้างสะพานเชื่อมทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและเทคโนโลยีจุดก่อกำเนิดระเบิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จากการเชื่อมโยงทางชีวภาพให้โลกเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์เราอาจคิดกันว่าโลกาภิวัตน์หรือ globalization เป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งมาในยุคที่อินเทอร์เน็ตเฟื่องฟูแต่ถ้าหากหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับไปดูเราจะพบว่ามันถูกร้อยเรียงเชื่อมต่อกันด้วยฝีมือมนุษย์มานานนับหมื่นปีแล้วค่ะเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ 60,000 ปีก่อนที่บรรพบุรุษของเราเริ่มอพยพโดยใช้สัญชาตญาณเป็น GPS เดินเท้าจากทวีปแอฟริกาไปยังทวีปเอเชียข้ามไปทวีปยุโรปและลุยฝ่าความหนาวเหน็บไปถึงทวีปอเมริการอยเท้าเหล่านั้นแหละค่ะคือเส้นได้ทางกายภาพเส้นแรกสุดที่เชื่อมพื้นแผ่นดินเข้าด้วยกันและเมื่อมีผลผลิตเหลือเฟือมนุษย์ก็เริ่มที่จะหันมามองหน้ากันแล้วบอกว่าเราเอาของมาแลกกันเถอะเส้นทางการค้าขายยุคแรกจึงถูกขัดทอขึ้นค่ะและมาสู่ช่วงที่บูมสุดๆในปีคริสต์ศักราช 1492 ตอนที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนักสำรวจชาวอิตาลีได้แล่นเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกจนไปพบทวีปอเมริกาจนเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Columbian Exchange สุดท้ายมาในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมมาจนถึงปัจจุบันจากรอยเท้าที่ต้องใช้เวลาเดินเป็นหมื่นปีในอดีตมาวันนี้ข้อมูลและสินค้าสามารถวิ่งอ้อมโลกได้ภายในเสี้ยววินาทีค่ะเรื่องเล่าย้อนเวลาทั้งหมดนี้คงทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่า globalization ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่มันคือภาคต่อของเครือข่ายธรรมชาติที่ถูกเร่งความเร็วขั้นสุดด้วย2มือของมนุษย์เรานี่เองค่ะแต่ลองคิดดูพอโลกมันเชื่อมโยงกันจนไร้รอยต่อขนาดนี้ก็ทำให้เกิดการเดินทางโยกย้ายของสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาคล้ายๆกันไปทั่วทุกมุมโลกเรียกได้ว่าผสมผสานกลมกลืนไปกับธรรมชาติจนแยกด้วยตาเปล่าไม่ออกแล้วอย่างนี้เราจะรู้หรือว่าตรวจสอบได้ยังไงว่ามนุษย์สัตว์หรือสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเป็นใครมาจากไหนถ้าจะเอาให้ลึกแล้วก็ชัดเจนตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คงต้องใช้สมุดพกชีวิตหรือบาร์โค้ดที่ระบุรหัสประจำตัวของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกที่ไม่มีใครซ้ำกันเลยและนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางระหว่างเราเพราะนับจากนี้ไปเราจะพาทุกคนไปเปิดจักรวาลการสืบค้นผ่านรหัสพันธุกรรมกับ DNA File รหัสลับของชีวิตการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่าโลกมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่ได้จำแนกเพียงแค่การที่โลกหมุนรอบตัวเองหรือโคจรในอวกาศเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเปลือกโลกที่พวกเราอาศัยอยู่ก็เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นกันโดยนักวิทยาศาสตร์นะคะได้รวบรวมหลักฐานสำคัญผ่านการเปลี่ยนผ่านทางทฤษฎีจากอดีตจนถึงปัจจุบันจนพิสูจน์ได้ว่าทวีปต่างๆเคลื่อนออกจากกันเฉลี่ยราว2 เซนติเมตรต่อปีและเมื่อโลกเคลื่อนไหวนะคะก็แน่นอนว่า
สิ่งมีชีวิตบนโลกต่างก็เคลื่อนย้ายเหมือนกันจากประวัติศาสตร์การเดินทางโดยเรือเพื่อออกสำรวจโลกทางทะเลครั้งสำคัญไว้เช่นในคริสต์ศักราช 1492 ที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนักสำรวจชาวอิตาลีได้แล่นเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกจนไปพบทวีปอเมริกามาในคริสต์ศักราช 1498 วาสโก เด กามานักเดินเรือชาวโปรตุเกสประสบความสำเร็จในการเดินเรืออ้อมแหลมกูดโฮปทางตอนใต้ของแอฟริกาและตัดข้ามมหาสมุทรอินเดียมาถึงประเทศอินเดียเปิดเส้นทางการค้าขายทางทะเลสายตรงจากยุโรปสู่เอเชียเป็นครั้งแรกแล้วในคริสต์ศักราช 1522 กองเรือของเฟอร์ดินานด์ มาเจลลันสามารถแล่นเรือวนรอบโลกได้สำเร็จเป็นครั้งแรกซึ่งหลังจากนั้นอีก300 ปีก็เข้าสู่ยุคของเรือกลไฟซึ่งสามารถเดินทางได้รวดเร็วและบรรทุกสินค้าได้มหาศาลขึ้นทวีคูณสำหรับประเทศไทยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 2มีเรือกลไฟลำแรกในประวัติศาสตร์สยามแล่นเข้ามาอวดโฉมในแม่น้ำเจ้าพระยาและนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาท่าเรือของสยามก็เปิดรับเรือสินค้าขนาดใหญ่จากทั่วทุกมุมโลกอย่างไม่ขาดสายจากอดีตมาสู่ปัจจุบันที่วิวัฒนาการการเดินทางและเคลื่อนย้ายของสิ่งมีชีวิตบนโลกมันสุดล้ำหลากหลายและรวดเร็วอย่างบนฟ้าที่แต่ละช่วงเวลามีเครื่องบินอยู่บนฟ้าพร้อมๆกันกว่า 20,000 ลำตัวเลขของผู้โดยสารที่เดินทางทางอากาศทั่วโลกมีมากถึง15 ล้านคนต่อวันหรือกว่า 4,900 ล้านคนต่อปีมีสถิติการเดินทางภาคพื้นดินทั่วโลกที่รวมกันมากกว่า 2,000 ล้านคนต่อวันแล้วไหนจะการเดินทางทางน้ำทั้งเรือพาณิชย์และเรือขนาดใหญ่เดินทางอยู่บนท้องทะเลอีกวันละ 90,000 ลำในจำนวนนี้มีผู้โดยสารเรือสำราญที่ใช้ชีวิตและท่องเที่ยวอยู่กลางทะเลเฉลี่ยสูงถึง 700,000 ถึง 1 ล้านคนต่อวันซึ่งเท่ากับจำนวนประชากรในเขตเมืองจังหวัดสมุทรสงครามจังหวัดที่มีพื้นที่เล็กที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะได้ฟังตัวเลขเยอะๆเบอร์นี้แล้วก็อาจจะเริ่มตาลายกันแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะกลับมาว่ากันต่อเรื่องการเดินทางข้ามประเทศเราต่างก็รู้ว่ามีกฎหมายหรือข้อกำหนดที่เป็นสากลสำหรับผู้มาเยือนอย่างเช่นการใช้เอกสารสำคัญหรือพาสปอร์ตผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองหรือการใช้บัตรประชาชนหรือการสแกนใบหน้ายืนยันเวลาทำธุรกรรมต่างๆสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเอกสารสำคัญประจำตัวที่ทางการออกให้ทั้งสิ้นแต่มีสิ่งที่ติดตัวสิ่งมีชีวิตและมนุษย์อย่างเรามาตั้งแต่กำเนิดคือ DNA หรือ Deoxyribonucleic acid มันคือสารพันธุกรรมที่อยู่ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเปรียบเสมือนกับสมุดพกประจำตัวบาร์โค้ดหรือพิมพ์เขียวที่รวบรวมข้อมูลทางพันธุกรรมทั้งหมดของร่างกายสิ่งมีชีวิตซึ่งเชอจะพาทุกคนไปรู้จักกับ DNA ให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกค่ะหลังจากที่เราเห็นภาพใหญ่แล้วว่าโลกเชื่อมต่อกันอย่างไรคราวนี้เชอจะพาทุกคนดำดิ่งลึกลงไปในระดับโมเลกุลเพื่อทำความรู้จักกับเจ้าบาร์โค้ดธรรมชาติตัวนี้กันแบบชัดๆค่ะให้นิยามสั้นๆ DNA ที่ย่อมาจาก Deoxyribonucleic acid ก็คือพิมพ์เขียวและคู่มือการสร้างชีวิตที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเชอเองเพื่อนๆทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ต้นไม้หน้าบ้านแบคทีเรียขนาดเล็กหรือแม้แต่วาฬสีน้ำเงินในมหาสมุทรต่างก็ถูกสร้างขึ้นมาและเติบโตได้ด้วยคำสั่งที่เขียนไว้ใน DNA ทั้งสิ้นค่ะว่าแต่มันเกี่ยวข้องกับเราอย่างไรเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเวลาก่อสร้างตึกเราต้องมีพิมพ์เขียวบอกว่าเสาอยู่ตรงไหนหน้าต่างกว้างเท่าไหร่ใช่ไหมคะ DNA ก็ทำหน้าที่แบบนั้นแหละค่ะมันคอยสั่งการว่าร่างกายของเราจะต้องสร้างโปรตีนแบบไหนเซลล์หัวใจต้องเต้นยังไงตาของเราจะเป็นสีอะไรหรือแม้แต่หมู่เลือดของเราคืออะไรทุกอย่างถูกกำหนดไว้ในนี้ตั้งแต่เรายังเป็นเซลล์เดียวเท่านั้นค่ะพอส่องกล้องลงไปดูโดยละเอียดนะคะจะเห็นว่าโครงสร้างของ DNA มีรูปร่างเป็น Double Helix หรือเกลียวคู่คล้ายบันไดเวียนขวาฟีลเหมือนบันไดลิงที่เราเอามาบิดเป็นเกลียวประมาณนั้นเลยค่ะราวบันไดทั้งสองข้างนะคะทำมาจากน้ำตาลและฟอสเฟตแต่จุดที่สำคัญที่สุดคือขั้นบันไดค่ะขั้นบันไดเหล่านี้เกิดจากสารเคมีที่เรียกว่าเบสจับคู่กันอยู่มีอยู่แค่4ตัวเท่านั้นค่ะคือ A T C และ G โดย A จะจับคู่กับ T เสมอและ C จะจับคู่กับ G เสมอแล้วมันทำงานยังไงรหัส A T C G เหล่านี้นะคะเปรียบเหมือนกับตัวอักษรภาษาชีวภาพค่ะพ
อมันมาเรียงสลับสับเปลี่ยนลำดับเป็นสายยาวๆตัวอย่างเช่น A T C G G A ลำดับการเรียงตัวนี่แหละค่ะคือบาร์โค้ดธรรมชาติหรือรหัสลับที่เซลล์ในร่างกายจะเข้ามาอ่านเพื่อเอาไปแปลความหมายในการสร้างโปรตีนและเนื้อเยื่อต่างๆฟังดูเป็นหลักการทำงานที่เรียบง่ายแต่สร้างความมหัศจรรย์ในชีวิตได้อย่างมหาศาลเลยค่ะทีนี้มาถึงคำถามยอดฮิตเลยค่ะว่าเรากับสิ่งมีชีวิตอื่นมี DNA ที่เหมือนกันไหมคำตอบก็คือเหมือนกันจนอย่างน่าตกใจในเชิงโครงสร้างแต่ต่างกันที่ลำดับของรหัสค่ะมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะใช้ภาษา A T C G แบบเดียวกันเด๊ะๆเลยและรู้ไหมคะว่ามนุษย์เราเนี่ยมี DNA เหมือนกันสูงถึง 99.9% เลยนะเราต่างกันแค่ 0.1% เท่านั้นแหละแล้วตัวเลขแค่ 0.1% นี่แหละค่ะที่ทำให้เชิญหน้าตาแบบนี้และทุกคนมีเอกลักษณ์แบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะถ้านับในเชิงวิวัฒนาการมนุษย์เรามี DNA ตัวเลขใกล้เคียงกับชิมแปนซีถึง 98% มี DNA เหมือนหนูบ้าน 85% หรือแม้แต่กล้วยหอมเรายังมี DNA เหมือนเขาตั้ง 60% เลยค่ะที่เป็นแบบนี้นะคะเพราะเราต่างสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษร่วมลำดับแรกสุดหรือลูก้าเหมือนกันค่ะแต่จุดที่ทำให้เราต่างกันนะคะจนกลายเป็นคนละสายพันธุ์ก็คือลำดับการเรียงตัวของเบส4 ตัวที่เชิญเล่าไปนั่นเองค่ะในการถอดรหัส DNA ครั้งนี้นะคะเราทำการบ้านแล้วก็สืบค้นจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลายมากค่ะซึ่งเราได้พบว่าในประเทศไทยมีผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ชีววิทยาและพันธุศาสตร์อยู่ไม่น้อยเราจึงไม่พลาดที่จะพาทุกคนออกเดินทางไปสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับ DNA ไฟล์รหัสลับของชีวิตจากผู้เชี่ยวชาญท่านนั้นค่ะ DNA มันเหมือนกับรอยนิ้วมือที่ใช้มีความจำเพาะแต่ละคนได้เขาบอกว่าแม้กระทั่งคนที่เป็นคู่แฝดกันลายพิมพ์ของ DNA เนี่ยอาจจะออกมาไม่เหมือนกันก็ได้แล้วก็บอกว่านี่คือคนคนหนึ่งนี่คนที่2ที่3แล้วเราก็บอกว่านี่คือพ่อนี่คือแม่เพราะว่าพันธุกรรมของพ่อมาครึ่งหนึ่งของแม่มาครึ่งหนึ่งรวมกันเป็นพันธุกรรมของลูกแล้วก็เช็ค DNA ลูกเพื่อตรวจสอบความเป็นพ่อแม่ได้เสร็จแล้วยังไปไกลกว่านั้นอีกก็คือเรื่องของชาติพันธุ์เราก็เริ่มเห็นความชัดขึ้นมากว่านี่ก็คือกลุ่มคนทางด้านสายแบบฝรั่งคอเคเชียนเป็นเอเชียหรือเป็นสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยมันก็มีสาร DNA ที่มีความจำเพาะต่อกันได้หรือถ้าไปไกลกว่านั้นเราก็บอกว่านี่คือมนุษย์นะและนี่คือมนุษย์โบราณของเราพันธุกรรมมันก็สามารถบอกได้ฉะนั้นอย่างที่1คือ DNA ก็คือสารพันธุกรรมที่บอกถึงความเป็นมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตแล้วก็เป็นชาติพันธุ์ได้ครับเราเกริ่นไปแล้วว่า DNA มันพูดถึงความเป็นโรคได้จริงๆมันมีโรคพันธุกรรมหลายแบบเลยโรคพันธุกรรมมันมีทั้งที่ยีนทำงานผิดปกติเดียวๆเลยอาจจะเช่นทาลัสซีเมียถ้าเคยได้ยินหรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยถ้าเราพบว่ายีนเนี้ยมีในคนนั้นก็จะเป็นโรคหรือเป็นพาหะเป็นสิ่งที่เราต้องมาระวังกันว่าคนนี้จะมาแต่งงานกันนะต้องตรวจเช็ค DNA ก่อนที่จะแต่งงานกันหรือมันมีลักษณะพันธุกรรมหลายอย่างที่มันไม่ใช่แค่ยีนเดียวๆเป็นการทำงานร่วมกันของหลายๆยีนเช่นคุณอาจจะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจได้ง่ายขึ้นคุณมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งได้ง่ายขึ้นหรือเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับบรรดาที่เกี่ยวกับร่างกายเมื่อคุณใช้สิ่งแวดล้อมกินอาหารออกกำลังกายทำชีวิตไม่ปกติแล้วยีนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเราก็เริ่มตรวจโรคพวกนี้ได้คนก็เลยไปขยายความค่อนข้างไกลกันไปอีกทั้งประเด็นเรื่องบอกว่าถ้าคุณมียีนพวกนี้อยู่คุณต้องเป็นโรคนั้นโรคนี้ซึ่งอันนี้ก็ไม่จริงสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยยีนมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งดังนั้นถ้าเกิดคุณทำตัวค่อนข้างเหมาะสมคุณก็อาจจะไม่เป็นโรคนั้นเลยก็ได้หรือกลับข้างกันคนบางคนบอกว่านี่ไงตัว DNA มาเรียบร้อยแล้วฉันปลอดโรคแน่ๆก็เป็นความเข้าใจผิดเช่นกันเพราะคุณก็มีสิทธิ์จะเป็นโรคได้ถ้าคุณประพฤติร่างกายไม่เหมาะสมมันอาจจะกระตุ้นยีนอื่นๆที่มาทำงานหลังจากที่คุณโตขึ้นมาแล้วโดยที่คุณไม่ได้มียีนจากคุณพ่อคุณแม่มาแต่ประเด็นปัญหาที่เราเจอกันเยอะมากตอนนี้คือความเข้าใจที่ไกลไปอย่างนั้นคือการพูดถึงอัจฉริยภาพการพูดถึงพรสวรรค์เราบอกแล้วว่าพันธุกรรมมันไม่ใช่แค่เรื่องของยีนมันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเป็นส่วนมากราชวิทยาลัยทางด้านกุมารแพทย์ก็เตือนประจำว่าที่มันมีการรับตรวจสอบเรื่องพวกนี้ก็เป็นการโฆษณาเกินจริงนะจริงๆแล้วประโยชน์ของ DNA เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเอามาใช้เยอะมากครับแล้วก็เกินคาดกว่าที่เราเข้าใจนะครับฉะนั้นการตรวจสอบ DNA ก็มีส่วนช่วยได้ในการที่เราจะได้เตรียมตัวล่วงหน้าปัจจุบันเราก็จะเริ่มรู้ว่าเราสามารถจะออกแบบยา
ให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนได้ยาก็จะมีลักษณะที่จำเพาะมากขึ้นเพื่อให้มันเข้าสู่เขาเรียกเป็น target การรักษาโรคต่างๆเนี่ยมันก็มีความง่ายขึ้นในมุมกลับข้างเนี่ยเรื่องไม่ใช่เรื่องการแพทย์อย่างเดียวเรื่องของทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยก็โดนเรื่องของ DNA เข้ามาใช้งานเยอะมากเลยเมื่อก่อนเราต้องพิสูจน์กันว่าใครเป็นฆาตกรใครเป็นคนร้ายปัจจุบันเราก็สามารถจะเก็บหลักฐานจากที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นคราบเลือดไม่ว่าจะเป็นเส้นผมก็มาตรวจสอบ DNA ได้เพื่อระบุได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแม่พิมพ์ DNA นะคนนี้ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยตรงกับหลักฐานในสถานที่เกิดเหตุหรือเปล่านิติวิทยาศาสตร์ไม่ได้มีแค่เรื่องของทางด้านของคนอย่างเดียวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางด้านของเรื่องของสัตว์ป่าหรือแม้แต่พืชพันธุ์ DNA ก็คือ DNA มันมีอยู่ในทุกสิ่งมีชีวิตเมื่อก่อนก็ต้องมีการเลี้ยงเชื้อว่ามีเชื้อโรคที่ก่อโรคหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ก็ตรวจ DNA ดูได้หรือกลับข้างกันว่าวัตถุดิบที่ใช้ทำอาหารบอกว่านี่ปลากระป๋องเนี่ยใช้อะไรทำกันแน่คุณใช้ปลาสดีนหรือคุณใช้ปลานิลหรือปลาหมอคางดำที่เป็นข่าวนะครับก็สามารถเอา DNA ตรวจได้ครับแต่ด้วยความที่คนไทยคิดว่ามันก็ดูคล้ายๆปลาหมอไทยก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นปลาหมอเหมือนกันคนก็เข้าใจผิดว่าเนี่ยเป็นปลาบ้านเรานะครับแต่จริงๆก็ไม่ใช่เลยเป็นปลาจากต่างประเทศแล้วก็อยู่บ้านเราค่อนข้างนานก็จะเห็นว่างานทางด้าน DNA เนี่ยถูกประยุกต์ใช้มากมายหลายอย่างมากเลยครับเบาะแสทางวิทยาศาสตร์จากอาจารย์เจษฎาเกี่ยวกับ DNA หรือรหัสพันธุกรรมก็ทำให้เราได้เห็นว่า DNA รหัสลับหรือบาร์โค้ดของสิ่งมีชีวิตกำลังส่งสารหรือสื่อสัญญาณอะไรได้บ้างและที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือเรื่องของการใช้ DNA ค้นหาแหล่งที่มาของสัตว์น้ำค่ะประเด็นการย้ายถิ่นฐานของสัตว์น้ำเรื่องราวของ DNA มีความเชื่อมโยงกันอย่างไรไปติดตามกันต่อค่ะจากประวัติศาสตร์การเดินทางสำรวจทางทะเลที่ทำให้รู้ว่าพื้นน้ำและมหาสมุทรทั่วโลกเชื่อมต่อกันนั่นอาจทำให้เราเข้าใจว่าสัตว์น้ำคือสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนย้ายและย้ายถิ่นฐานได้ง่ายที่สุดข้อมูลนี้นะคะอาจเป็นจริงเพียงบางส่วนค่ะและขึ้นอยู่กับบริบททางนิเวศวิทยาควบคู่กันไปด้วยโดยหากเปรียบเทียบในแง่ของความเร็วเชิงกายภาพสัตว์ปีกหรือนกคือกลุ่มที่เคลื่อนย้ายและอพยพได้รวดเร็วและง่ายดายที่สุดในโลกแต่หากพิจารณาในแง่ของอัตราการย้ายถิ่นฐานเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศผลวิจัยชี้ชัดว่าสัตว์น้ำสามารถเคลื่อนย้ายถิ่นฐานได้รวดเร็วกว่าสัตว์บกอย่างเห็นได้ชัดและจากผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารระดับโลกอย่าง Nature Climate Change ระบุว่าสัตว์น้ำมีอัตราการขยับขยายหรือย้ายถิ่นฐานเพื่อหาแหล่งที่อยู่อาศัยใหม่ที่เหมาะสมได้รวดเร็วกว่าสัตว์บก 6-12 เท่านั่นเพราะแหล่งน้ำหรือมหาสมุทรเป็นระบบนิเวศที่เชื่อมต่อกันเป็นผืนเดียวสัตว์น้ำจึงเคลื่อนย้ายได้ตลอดเวลาโดยไม่มีสิ่งกีดขวางนั่นเองค่ะซึ่งไฟล์ข้อมูลนี้นะคะอาจจะทำให้ทุกคนเข้าใจถึงเหตุและผลในข้อนี้มากขึ้นค่ะเราคุยกันแล้วว่าสัตว์น้ำแต่พวกปลาเนี่ยมันสามารถจะว่ายน้ำได้ไกลมากหรือว่าสัตว์น้ำอื่นๆนะครับแต่ว่าเราพบหลักฐานว่ามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของธรรมชาติพามันไปหรือว่าเรื่องของมันว่ายเองเคลื่อนที่เองแต่มนุษย์เรามีผลกระทบค่อนข้างสูงมากนะครับเรามีตัวอย่างทั้งเรื่องของความตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจที่เกิดขึ้นอย่างเช่นถ้าบอกว่าไม่ตั้งใจเนี่ยครับมันจะมาตั้งแต่เรื่องของการที่บอกว่าอาจจะมีการนำเข้ามาเพื่อมาเป็นปลาสวยงามสัตว์สวยงามตัวมันโตเกินไปแล้วก็จะมีการไปเททิ้งหรือบางทีแล้วไม่ได้ตั้งใจจะเททิ้งแต่ว่าด้วยความปัญหาในการเพาะเลี้ยงที่เกิดขึ้นบางครั้งเขาบอกว่าเอามาเนี่ยนะเดี๋ยวจะเลี้ยงว่าเป็นอาหารเลี้ยงไว้เชิงเศรษฐกิจแต่เกิดน้ำท่วมใหญ่สมมตินะครับแล้วก็ทำให้ปลาพวกนี้สัตว์พวกนี้มันหลุดรอดออกไปสู่ธรรมชาติมันก็เกิดการข้ามถิ่นโดยที่อาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกมันจะมีเคสที่แปลกๆเช่นเรื่องบอกว่าไปกับเรือมันเกาะอยู่ตามผิวของเรือบ้างนะแล้วพอข้ามไปที่นึงแล้วก็ไปปล่อยทิ้งโดยความไม่รู้มันก็ข้ามถิ่นได้แม้แต่กระทั่งขยะพลาสติกซึ่งตอนนี้มันมีเยอะมากเลยเป็นตารางกิโลเมตรเลยที่มันรวมตัวกันแล้วก็พบรายงานแล้วว่ามันก็มีสิ่งมีชีวิตมากมายที่เกาะอยู่บนขยะพลาสติกพวกนี้เหมือนเป็นบ้านเหมือนเป็นแพมาเลยแล้วก็พาข้ามจากฟากหนึ่งของมหาสมุทรไปอีกฟากหนึ่งได้ก็เป็นผลของการทำงานของมนุษย์โดยที่ไม่ตั้งใจเหมือนกันครับในบ้านเราเองเนี่ยครับมีสิ่งมีชีวิตมากมายนะครับที่มันเมื่อก่อนมันก็ไม่เคยอยู่บ้านเราหรอกก็เป็นเอเลี่ยนสปีชีส์เป็นสิ่งมีชีวิตข้ามพันธุ์ข้ามถิ่นมาก่อนแล้วก็ไปอยู่นานจนกระทั่งเราคุ้นเคยจนกระทั่งบางคนบอกว่านี่ของเราแน่ๆเลยปลาหางนกยูงเนี่ยครับบางคนบอกว่าก็เนี่ยไงไปดูตามท้องไร่ท้องนาก็เจอนะตามใต้หลังบ้านคนที่เขาแบบมีน้ำอยู่ใต้บ้านก็เห็นปลาหางนกยูงโดยพื้นฐานเองเนี่ยก็เป็นปลาจากต่างประเทศมาก่อนไม่ใช่ปลาของไทยเรานะครับเป็นกลุ่มของปลากินยุงภาษาเรียกปลากัปปี้นะครับแล้วก็แน่นอนก็เอามาเพราะว่ามันดูว่าสวยงามมันก็มีของหางที่สวยงามแต่พอเราเลี้ยงถึงจุดนึงก็ปล่อยลงไปในพื้นน้ำปลาหมอเนี่ยนะครับเรามีปลาหมอใช่ไหมแล้วปลาหมอเทศเป็นปลาหมอไทยด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็จะบอกว่ามันคนละ
กลุ่มกันเลยครับนะปลาหมอที่เราเห็นในท้องน้ำเนี่ยถ้าเป็นปลาหมอไทยแท้ๆเนี่ยตัวก็ยาวๆทรงๆเนี่ยอันนี้ของบ้านเราแต่ถ้ากลุ่มปลาหมอเทศปลาหมอมายันปลาหมอบัตเตอร์ตัวก็ทรงคล้ายๆปลาหมอเลยนะครับนะแต่ก็เป็นปลาจากต่างประเทศนะเหมือนกับเรื่องปลาหมอคางดำเหมือนกันที่เป็นปลาจากต่างประเทศแล้วก็อยู่บ้านเราค่อนข้างนานแล้วจริงๆก็เป็นปลาคนละกลุ่มกันเลยนะแม้แต่มดคันไฟนะครับมดคันไฟเนี่ยเป็นเอเลียนสปีชีส์แล้วก็เป็นกลุ่มที่เราค่อนข้างจะปวดหัวด้วยเพราะว่ามันก็ถ้าใครโดนกัดก็คือมันก็เจ็บมากนั่นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเอเลียนสปีชีส์ชนิดลุกรานและแน่นอนครับในอดีตก็ไม่ได้เป็นมดบ้านเรานะครับนะก็เข้ามาระบาดแล้วก็อยู่กันในธรรมชาติทั่วๆไปแล้วมันก็สามารถจะแย่งพื้นถิ่นของบรรดาจะเป็นมดแดงมดดำบ้านเราได้นะครับน่าห่วงว่าตอนนี้ก็มีสั่งคาเฟ่มดด้วยซึ่งถ้าดูแลได้ดีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าถึงวันหนึ่งคุณซื้อไปคุณไปเลี้ยงคุณบอกไม่ชอบและมันกัดคุณเจ็บคุณทิ้งไปมันก็ปรับตัวจนกลายเป็นสัตว์ในบ้านเราแล้วก็อยู่กันชินว่านี่มดอีกชนิดนึงแต่ความจริงก็เป็นเอเลียนสปีชีส์มีหลายอย่างมากผมว่าจริงๆก็เป็นพันๆชนิดเลยและที่บอกว่าลุกรานและเป็นปัญหาเนี่ยก็มีนับร้อยชนิดนะครับที่ต้องช่วยกันดูแลครับดูเหมือนว่า DNA จะเชื่อมโยงเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายมิติและลึกไปถึงท้องทะเลกันเลยทีเดียวค่ะแต่จากไฟล์ข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะทุกคนสังเกตเห็นหรือตั้งข้อสงสัยเหมือนกันไหมว่าภายใต้การเคลื่อนย้ายของสิ่งมีชีวิตแบบตั้งใจและไม่ตั้งใจนี้อาจมีรหัสลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่หรือการมาของผู้มาเยือนจากต่างถิ่นที่มาโดยไม่มีใครรู้อยู่ไหมนะท่ามกลางสิ่งมีชีวิตนับล้านสายพันธุ์บนโลกใบนี้ที่เคลื่อนย้ายกระจายตัวผ่านการเวลามานานหลายพันล้านปีจนหลอมรวมเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ในปัจจุบันหากเราต้องการตามหาต้นตอหรือตรวจสอบผู้มาเยือนต่างถิ่นว่าแท้จริงแล้วพวกเขาเดินทางมาจากไหนและมีประวัติศาสตร์อะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งเดียวในโลกที่จะช่วยพิสูจน์เรื่องนี้ได้อย่างแม่นยำคือรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในตัวของสิ่งมีชีวิตเพราะวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าทุกชีวิตมีบาร์โค้ดซึ่งนั่นก็คือ DNA ที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดแถบรหัสลับหรือบาร์โค้ดเฉพาะบุคคลที่ไม่ซ้ำใครและที่สำคัญมันไม่มีวันโกหกเราได้เลยแต่เรื่องราวเหล่านี้ยังไม่จบนะคะเพราะในตอนต่อไปเราจะมาสืบสาวเรื่องราวผ่านรหัสพันธุกรรมเหล่านี้ไปจนกว่าจะพบความจริงอันน่าทึ่งที่ซ่อนอยู่มาร่วมแกะรอยประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทอดรหัสลับนี้ไปด้วยกันกับซีรีส์ DNA ไฟล์รหัสลับของชีวิตแล้วพบกันค่ะ